ต่อไปจะมาพูดถึงหลักการทำงานของ Seven Segment นะ Seven Segment ก็จะประกอบไปด้วยตัวไฟสีและแต่ว่าสีอะไรส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีแดงโดยตัวข้างบนนี้จะเป็นตัว A ก็คืออันนี้คือค่าของประจำตำแหน่งว่าจุดตรงเนี้ยเขาเรียกว่า A แล้วก็ B C D E F G ซึ่งจะเป็นมาตรฐานทั่วโลกตรงนี้ก็จะเป็นจุดเขียนว่า DP แล้วก็จะเป็น Common ซึ่งแยกเป็น Common Cathode แล้วก็ Anode Common Cathode ก็เราก็จะเอาไฟบวกเข้าจากนั้นก็จะป้อนไฟลบไปยังจุดต่างๆตรงขีดประจำตำแหน่งของ 7 segment ก็จะติดเราก็จะป้อนไฟลบเข้าไปสำหรับ Common Cathode ก็มันจะกลับกันก็คือเราส่วนตำแหน่งประจำหลักก็จะเหมือนกันก็คือ A B C D ถึง G ตำแหน่งประจำหลักการคอนโทรลก็ใช้ไฟลบนะครับไฟลบแล้วก็ไฟบวกป้อนเข้ามาทีละจุดจนครบ7จุดก็จะเป็นเลข8อันนี้ก็เหมือนกันไฟลบเข้ามาครบ7แล้วก็ไฟบวกไม่ต้องเปลี่ยนอยู่ตำแหน่งเดิมก็จะเป็นเลข8นะอันนี้คือความแตกต่างระหว่าง Common Anode แล้วก็ Cathode ส่วนนาฬิกาจับเวลาเราก็ใช้ Common Anode สำหรับโครงงานนี้นะอันนี้ก็จะมีหลักการในการschematic หรือว่าผังของ Common Anode นะว่าเป็นยังไงนี่จะเห็นได้ว่านี่สัญลักษณ์ของตัว LED นะซึ่งอยู่ภายในของตัว7 segment แล้วอันนี้เป็น segment แบบ C หลักซึ่งเป็นวงจรนี้อาจจะเป็น4หลักหรือ4ดิจิตเป็นมาตรฐานนะว่าลักษณะการต่อภายในก็จะต่อแบบนี้นะก็คือว่าขั้วนี้เป็นขั้วแอนโนดเห็นไหมครับมันก็จะต่อเข้าด้วยกันนะคือรวบเป็นจุดเดียวกันส่วนcommon ส่วนแคโทดก็จะเป็นตำแหน่งของ A B C D E F G นะแล้วก็แต่ละดิจิตนี่เขาเรียกว่าดิจิตนะ1 2 3 4แต่ละดิจิตก็จะสมมติดิจิตที่1ก็จะเป็นชุดที่1ของตัวเลขดิจิตที่2ก็ชุดที่2ชุดที่3ชุดที่4ส่วนมาดูตรงนี้นะครับ A ของแต่ละดิจิตก็จะไปเข้ากับ A ของดิจิตถัดไปนะเพราะฉะนั้นในการให้มันติดทีละหลักนะครับเราก็สามารถที่จะป้อนค่าเลขสมมติเป็นเลข1เข้าไปก่อนนะครับแต่ว่าจะให้ดิจิตหรือว่าหลักตัวไหนติดมันอยู่ที่ตรงนี้ครับตรงอยู่ที่การป้อนตรงนี้ให้เราให้เป็น1สมมติตรงนี้ให้เป็น1แล้วก็ตรงนี้เป็น0 0 0เพราะฉะนั้นดิจิตที่จะติดก็คือดิจิตที่4นะเพราะว่าดิจิตนี้เราคล้ายๆเป็นการให้ไฟที่ไม่ครบวงจรนะครับ0มาเจอกับ0ทั้งหมดเลย0คือตำแหน่งถ้าเป็นไฟลบหรือว่า0ยังไงมันก็ไม่ติดทุกอันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการคอนโทรลก็คือว่าเราคอนโทรลทีละอัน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 ด้วยความเร็วสูงแล้วก็สายตาเราก็จะมองเป็นว่าตัวเนี้ยมันจะติดเป็น4หลักแล้วก็ตัวเลขจะไม่เหมือนกันโดยแต่ละครั้งเราก็ต้องเขียนโปรแกรมเป็นกลุ่มว่าให้หลักที่4ติดโดยส่งอะไรไปจากนั้นก็ให้ตัวนี้เป็น0ให้ตัวนี้เป็น1หลักที่2ก็จะติดตัวนี้เป็น0ตัวนี้เป็น1ใหม่หลักที่3ก็จะติดสลับไปเรื่อยๆด้วยความเร็วนะครับตัวนี้ก็จะเป็น1 2 3 4แล้วแต่ว่าเราจะให้ค่านั้นเป็นอะไรเวลาเราเอามาใช้กับCPU หรือว่า MCU เราก็จะต่อลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้คือรูปที่เป็นรูปสาธิตนะครับไม่ใช่รูปของจริงในวงจรนี้ก็จะมีอีกวงจรจริงๆให้ดูอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือสาธิตว่าเราต้องคอนโทรล A B C D
ที่ของ7 segment แบบ4 digit คือตรงนี้เขารวบเข้าด้วยกันเหมือนรูปข้างต้นนี้นะครับก็คือมีแค่ขาเดียวที่ออกมาแต่ข้างในมัน A มันต่อกันด้วยกันอยู่แล้วคือ A นี้ A นี้ A นี้ต่อด้วยกัน B ก็ B นี้ B นี้ B นี้ทั้ง3อันทั้ง4ต่อเข้าด้วยกันทั้งหมดจนครบG แล้วนะแล้วก็เอามาใส่ในตัวบอร์ดคอนโทรลหรือว่าตัวที่เราต้องการอยากให้มันทำงานส่วนแต่ละหลักนี่ก็ต้องใช้ตัวทรานซิสเตอร์ในการควบคุมหลักเพราะว่าในการใช้กระแสที่เยอะเราต้องใช้ทรานซิสเตอร์ในการไดรฟ์กระแสให้มันติดนะครับส่วนที่เราจะใช้ในวงจรของเราก็จะมีเราใช้ MOSFET คนละตัวกันนะครับแต่นี่คือวงจรเปรียบเทียบว่าในการคอนโทรลตัวเลข4 หลักนี้ทำยังไงอันนี้คือของจริงนะครับที่โปรเจกต์การนับขึ้นนะครับนับขึ้นแล้วก็สามารถเป็นนาฬิกาได้ด้วยครับแต่หลักนี้จะเรียงกันแบบนี้นะครับก็คือหลักที่1จะเป็นนาทีหลักหน่วยหลักที่2ก็คือนาทีหลัก10นะครับอันนี้ก็จะนับไปถึง59แล้วก็มา00อันนี้ก็คือนาทีตัวนี้ก็เป็นจุดกระพริบเมื่อเราตั้งเป็นเวลาหรือว่านาฬิกาตัวนี้ก็จะกระพริบปุ๊บเหมือนลักษณะเราดูนาฬิกาทั่วๆไปหลักที่3ก็จะเป็นชั่วโมงหลักหน่วยนะครับมันมีถึงกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่ถ้าเป็นนาฬิกาก็24ชั่วโมงนะถ้าเป็นการตั้งค่าก็อาจจะมีมากกว่า24เพราะว่าอาจจะเป็น50ชั่วโมงหรือว่า13ชั่วโมงก็ได้ก็แล้วแต่ตัวหลักตรงนี้ก็เป็นหลักที่4ก็เป็นชั่วโมงหลัก10นั้นนี่น่าจะมองภาพออกนะครับอันนี้ก็จะเป็นวงจรที่เราใช้ในโครงงานนี้ก็จะมีตัวนี้ตัว MOSFET ในการควบคุมกระแสนะซึ่งตัว MOSFET ตัวนี้ก็จะมีความสามารถในการทำให้ตัวเส้นมีความสว่างสูงมากกว่าใช้ IC หรือว่าทรานซิสเตอร์นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีการสวิตช์ที่เร็วมากแล้วก็ทำให้มีความสว่างที่ชัดเจนสวยงามอันนี้จะเป็น IC สำหรับเสียบของ Mac 7219ในการดีโคดเดอร์ให้เป็นตัวเลขตัวนี้ก็จะเป็น CPU หรือ MCU ตัวนี้ก็เป็น DS1307 ไว้ Real Time Clock นะฮะเป็นนาฬิกาโอเคนะครับอันนี้พอแค่นี้ก่อนอยากจะเป็นอธิบายกับวงจรให้ฟังในถัดไป